อืมมีการบ้านมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็แฟนคลับของไอวินนะครับก็ก่อนอื่นขอบคุณนะครับที่ติดตามวันนี้มีงานซ่อมบำรุงเข้ามาครับอืมมีเรื่องให้ต้องคิดอีกแล้วครับเพราะตอนนี้เราซ่อมวินตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ของไฮวินนะครับตัวนี้ของคนอื่นเขาไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะอันนี้คือลูกค้าต้องการจะให้มันแรงกว่าเดิมนะวินเนี่ยแรงกว่าเดิมนะเพราะตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้มันใหญ่กว่าก็เลยอยากจะใส่มอเตอร์ที่มันใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยครับก็คืออย่างเงี้ยครับถ้ามันใหญ่ขึ้นนะอันนี้ตัวมอเตอร์ไฮวิน 6.8 นะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะใส่ได้ไหมอ่ะช่างถอดเลยครับเกตถ้าตัวนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นของไฮวินอันนี้จับตั้งอันนี้เบรกชุดเบรกครับอันนี้ชุดเบรกของไฮวินไม่เหมือนกันไอตัวนี้คือตัวปัญหาเราจะอัปเกรดยังไงเนี่ยเขี้ยว2ตัวไม่เหมือนกันดิบตัวนี้เป็นเฟืองตัวนี้เป็นริมฮะใส่ไม่ได้อีกเนี่ยต้องการจะใส่มอเตอร์ตัวนี้ครับซึ่งตัวนี้เป็นของไฮวินมันเป็นเฟืองระบบเฟืองนะตัวนี้นะครับตัวนี้จะอัปเกรดจะใส่มอเตอร์ของไฮวินอันนี้เบรกของไฮวินอันนี้เบรกของตัวนี้จะใส่ยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวนี่มันเป็นริมนะครับตัวนี้เป็นเฟืองเพราะนั้นถ้าจะใส่มอเตอร์เข้าไปเนี่ยนะครับตัวถ้าจะชนก็คงไม่น่ามีปัญหาคือใส่เสร็จแล้วเนี่ยมันต้องเอาเบรกตรงนี้ใส่เข้าไปอีกซึ่งมันไม่ได้ครับมันไม่ได้หรือเสร็จแล้วก็ต้องใส่เบรกไฮวินเข้าไปใส่เบรกไฮวินไปก็ใส่ไม่ได้อีกเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวต้องขยับมาใกล้ๆโอ้งานช้างแฮะคือต้องการจะชนมอเตอร์ของไฮวินเข้าไปอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้ก็จนปัญญาครับก็ต้องคงได้ไม่ได้ครับส่วนตัวนี้ก็ซ่อมเหมือนกันนะเพราะว่าหลายปีตัวนี้15,000นี่ก็ 27,500 ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ไม่ทราบครับเรารับซ่อมครับไม่ใช่ปัญหาซ่อมได้ทุกยี่ห้อครับเพียงแต่ว่าเราจะซ่อมเฉพาะช่วงที่เรามีเวลาเท่านั้นนะครับก็คงได้แค่นี้ครับสรุปคืออัปเกรดได้เหมือนกันแต่ทำเยอะครับก็คือต้องทำกระบอกใหม่แล้วก็กึ่งช่วงนี้ใหม่หมดครับถึงจะใส่ได้ครับไม่เดี๋ยวต้องแจ้งราคางบลูกค้าก่อนขอบคุณครับ